เอาพออินชัวปากการากันเสียมเตียงปลักกันหลังอ๋อไม่ตัวเฮ้ยไฟเสาชัวไหนจานันไฟโดนตัวมันลงไฟเวลล์ไม่รู้สิดีเทคนั่งตำเราไหมไอ้ลุ่มลุดตกเขาเวลที่มาสลุดตกก็หันทุนเวนี่ที่ดังจูมาร์ซาเตโลซากันในเวก้ากูตับปรุนหากันแล้วเลี้ยงจิกลุ่มนี่แหละไม่ให้ตำเดียวปวงไอชันแล้วนี่จูมาแทนตกเสียช่วงก็ไอ้ครบเล็กให้ไล่ปรุนที่กันละเวลเลยปรุนตุยตอนนัสานี่ตุยนัสดอนลุตุกหิมาตำบักปงไอแล้วว่ากันช่วงก็เอครบเล็กอังค่ะตีเวทีง่ายเนี่ยมอลายฮิบิจิลเมกันละเช่นนั้นตกไม่ใช่เฮ้ยเละจีกลุ่มเละปรุนแกรอที่กันเนี่ยมันก็เชลวะจีกลุ่มซีนแล้วตุกปงไอเรากังเราเละทุกตัวน้ำมันส่วนให้ปลักขานยาอันมานี่หูให้กระทิ้งเราแล้วว่าฉันสู้ตุยข้าก็เตะสัมปาดวนเรานี่เบสันก็เตะหัวกันมาปลักเตะหิมมิโซจังวันไอเทียมเราเกิดจะปะกราเตะกเตะลาติคันเอาสั่งเตะกังมามีเวลาเป็นไส้เสียไม่ให้ปรุนนะพบดักมาเอสให้จูสินตัวดวงไอเวลเราทุ่งเฮ้ยปรุนเส้นมาตัวที่พอเส้นมาเสร็จที่ตีรำเราตูตินเนลตูนี่วันก็แต่เราให้ปรุนเฮียก็มาใจเส้นก็แต่เรามาสักไปแล้วไปเลี้ยงเลยซีมอยตัวกินหันแต่เลยนะมั้งเกี่ยเกี่ยตัวไอ้จันหันสักแต่เลยก็ดูท่าปุยอะมาเส้นสองตัวเวลาจันมีเห็นหันสักเห็นดูลุตุกเรามาซอสกันในเล็ดแม่ซอสเนี่ยกันไอ้ไม่โดนเจียงเฮียที่ขันเบสันฮิตเลมาซองก็แต่โดนเนี่ยเบสันthumbs up Zim on type besan tamu tu kita lau mau top ai chang kuar ang deh kalau macam ni ha kita ngah soal atiram le atitik deu tu tan hani meida hi del hi chak ta ke tan meida sem ke del hi semua meida besan ai han klem deu sem ha pok ngah soal masalah vel kan telang ama tuina siam ve tur shim hianin chicken powder hi klem ka tel bok nga chuan black pepper chete tak chuan hi
cái thing Dania chi her dip Dania masala ni ber so an chi tlem ka pol le me do ni chi hi fian khat lo deuh thil al lo tuk khi kan du lo chang ma so hi tan ka mix shakang anh lâu thì hiện thì lá tùy hi chú cái thì lâu vắng chỉ nên cái chả mình là vắt chỉ nên cái chân lâu tùy đâu cũ ra rồi chú tùy thêm cho mang về tùy thêm để ta perfect về là perfect thì anh nói chắc mấy thì anh còn không tiền mình xem tầm rồi thế nàyโอ้เฮตียนนี่ตะกันหน่อยนัวคานเตลซาอะลิงปุ่มอาหารกันหันกังดอนนี่ว้าวดูดำเดี๋ยวตุ๊นี่เสียงแบบชอบตอนนี้ให้veggie sẽ tầm hay là tùy đủ mà ăn trộm thì hành tệ luôn là nhưng đủ để ăn sa thì phải in chat so mga intel thế oh my god so delicious tên ông bye